เวียดนามจะกลายเป็นประเทศที่พัฒนาแล้วก่อนไทยและอินโดนีเซียด้วย3ประการนี้ เนื้อหาจะเป็นอย่างไร และชาวเวียดนามพวกเขาจะมีความคิดเห็นเช่นไร ติดตามรับชมได้ในคลิปวิดีโอนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งในช่อง Ses on Life ค่ะ มีช่องหนึ่งของเวียดนาม และช่องของเขามีผู้ติดตามเกือบ1 ล้านซับสไครป์ซึ่งเขาได้เผยแพร่คลิปวิดีโอในหัวข้อที่มีชื่อว่าเรื่องแปลกเวียดนามจะกลายเป็นประเทศที่พัฒนาแล้วก่อนไทยและอินโดนีเซียหรือไม่เขาบอกอ้างอิงจากเว็บไซต์หนึ่งของอินโดนีเซียได้ตีพิมพ์บทความว่าเวียดนามจะกลายเป็นประเทศที่พัฒนาแล้วเวียดนามมีความโดดเด่นมากเมื่อเทียบกันกับอินโดนีเซียไทยและเวียดนามประเทศไหนจะกลายเป็นประเทศที่พัฒนาแล้วเร็วที่สุดและประเทศไหนจะถึงเส้นชัยก่อนเขายังกล่าวต่อไปว่ามี3ประการด้วยกันที่น่าสนใจคือประการแรกคือสภาพแวดล้อมของประเทศสิทธิในการพัฒนาอย่างเต็มความสามารถและศักยภาพของคุณหากประเทศไม่มีความขัดแย้งทางการเมืองไม่มีสงครามความขัดแย้งทางชาติพันธุ์ไม่มีความขัดแย้งทางศาสนาไม่มีการก่อการร้ายจะเป็นเงื่อนไขที่เอื้ออำนวยเพื่อให้ประชาชนได้อยู่อย่างปลอดภัยและสงบสุขกับการทำธุรกิจการเรียนการทำงานและการพัฒนาประเทศเราต้องการสิ่งนี้แน่นอนและเขายังบอกต่อว่าตัวเลขในการวัดนี้เป็นเพียงข้อมูลที่จัดทำโดยสหประชาชาติเวียดนามเป็นผู้นำในด้านความเสถียรภาพมากกว่าอินโดนีเซียและไทยเราจะดูที่ความสม่ำเสมอและความมั่นคงประเทศไทยมีการเปลี่ยนแปลงบ่อยครั้งต่อการดำรงตำแหน่งของนายกรัฐมนตรีตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคือสูงสุด4 ปีแต่ในประวัติศาสตร์มีเพียงไม่กี่คนที่จะอยู่สูงสุดเกิน2 ปีและจะต้องถูกแทนที่หรือถูกรัฐประหารเราจะเห็นว่ามีการผันผวนในนโยบายการบริหารเศรษฐกิจของประเทศไทยในส่วนของอินโดนีเซียระบบมีอายุ5 ปีและได้รับอนุญาตให้ทำงานได้สูงสุดอินโดมีการรัฐประหารน้อยมากหลักและอายุการทำงานส่วนใหญ่ของประธานาธิบดีจะดำรงตำแหน่งเต็มวาระได้2 วาระดังนั้นนโยบายเศรษฐกิจค่อนข้างมีเสถียรภาพแต่โดยปกติแล้วจะเสถียรเพียง 10% เท่านั้นภายในประเทศยังมีความขัดแย้งและความไม่มั่นคงมากมายศาสนาและการแบ่งแยกดินแดนเวียดนามมีวาระการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี5 ปีและได้รับอนุญาตให้ดำรงตำแหน่งได้ไม่เกิน2 วาระและเป็นแบบอย่างของประเทศสังคมนิยมนโยบายทั้งหมดของเวียดนามดำเนินการทั้งหมด 12-15 คนอภิปรายโดยกรรมาธิการระดับกลาง200 คนคณะกรรมการกลางพรรคกำหนดนโยบายร่วมกันเป็นการดำเนินการอย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอความสม่ำเสมอตั้งแต่ช่วงแรกของการพัฒนาประเทศพิเศษคือเวียดนามเราต้องการให้ประเทศตะวันตกหลายฝ่ายพิจารณาเวียดนามนั้นเป็นเผด็จการก็จริงแต่เพื่อความอายุติธรรมไม่ว่าพรรคไหนก็มีหน้าที่และจุดเริ่มต้นเหมือนกันคือการพัฒนาประเทศไม่ใช่เพื่อประโยชน์ของเผด็จการหรือกำไรของใครคนใดคนหนึ่งระบบภายในมีประโยชน์ต่อการพัฒนาเสมอการพัฒนาประเทศมากกว่าประเทศประชาธิปไตยเมื่อระดับสติปัญญาของประชาชนยังไม่ก้าวหน้าและยังไม่เข้าใจพอโดยไม่รู้ว่าประชาธิปไตยจะถูกดึงดูดเข้าเกมการเมืองเป็นเกมการเมืองที่อย่างสุดยอดการจัดการที่นำไปสู่ความไม่มั่นคงหรือสงครามกลางเมืองจึงไม่มีเวลาพัฒนาเศรษฐกิจดังนั้นมีประเทศเดียวเท่านั้นที่จะมุ่งสู่ความสำเร็จที่จะมีเกณฑ์รายได้สูงถึง 20,000 ดอลลาร์เพราะตอนนั้นฉันมีศักยภาพเพียงพออำนาจทางเศรษฐกิจที่จะหล่อเลี้ยงสิ่งเหล่านี้ประชาชนได้รับการศึกษาสูงในส่วนสำหรับเกณฑ์นี้เวียดนามได้รับคะแนนสูงสุดต่อจากนั้นเขายังกล่าวต่อไปว่าประการที่2ภัยพิบัติเราจะพูดถึงอินโดและประเทศไทยมีรายชื่อประเทศที่มีภัยพิบัติทางธรรมชาติมีการบันทึกโดยองค์การสหประชาชาติได้รับอิทธิพลจากธรรมชาติมากที่สุดในปี 2558 และตั้งแต่ปี 2000 ถึง 2021 เวียดนามอยู่ตรงกลางของตารางและญี่ปุ่นอยู่ในโซนบริเวณสะดือของพายุในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้น่าจะอยู่ในอันดับที่สูงมากตามหลังฟิลิปปินส์ปัจจุบันเวียดนามอยู่อันดับที่ 18 อินโดนีเซียอันดับที่ 36 และประเทศไทยอันดับที่ 89 เรื่องทรัพยากรธรรมชาติตามตารางการให้คะแนนจากการสำรวจทางธรณีวิทยาของสหรัฐอเมริกากับกลุ่มทรัพยากรน้ำมันและก๊าซ
มีการสำรวจประเภทของแร่ธาตุอินโดนีเซียเป็นประเทศที่อุดมไปด้วยทรัพยากรและแร่ธาตุมากที่สุดในบล็อกอยู่ในอันดับที่ 23 ของโลกขณะที่เวียดนามอยู่อันดับที่ 32 และประเทศไทยอยู่ในอันดับที่ 34 ในแง่ของประชากรอินโดนีเซียนำหน้าเวียดนามและไทยอย่างแน่นอนเกี่ยวกับประชากรและอายุเฉลี่ยเป็นจำนวนข้อมูลโดยประมาณการในปี 2023 คืออินโดนีเซียมีประชากรประมาณ 280 ล้านคนอายุเฉลี่ยอยู่ที่ 30.2 เวียดนาม 100 ล้านคนอายุเฉลี่ย 30.4 และประเทศไทย 65 ล้านคนค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 37.8 จากตารางด้านบนที่เป็นไปได้เห็นได้ว่าไทยและเวียดนามกำลังรุ่งส่วนอินโดนีเซียยังเด็กมากในแง่ของดัชนีรายได้ประเทศไทยแซงหน้าเวียดนามและอินโดนีเซียในด้านรายได้ต่อหัวด้วยไทย 7,438 ดอลลาร์สหรัฐเวียดนาม 4,328 ดอลลาร์สหรัฐและอินโดนีเซีย 4,100 ดอลลาร์สหรัฐแต่เวียดนามเป็นผู้นำเกี่ยวกับความเท่าเทียมกันของรายได้เมื่อค่าสัมประสิทธิ์ของเวียดนามนั้นต่ำมากเพียง 34.8 เท่านั้นในขณะที่อินโดนีเซียคือ 36.8 และไทยคือ 44.5 เกี่ยวกับดัชนีและดัชนีนวัตกรรมระดับโลกเวียดนามก้าวหน้าในการพัฒนา 38.88 คะแนนไทยอยู่ที่ 38.68 และอินโดนีเซียเป็น 36.9 แต่เกี่ยวกับดัชนีสิทธิ์บัตรก็โอเคตามสื่อต่างประเทศเวียดนามอยู่อันดับหลังไทยถัดมาคืออินโดนีเซียในขณะนั้นเท่านั้นตัวเลขความอัจฉริยะระดับโลกภายในปี 2563 ชาวเวียดนามมีดัชนีสูงสุดอยู่ที่ 94 คะแนนไทยได้ 91 คะแนนอินโด 87 คะแนนและประการที่ 3 เกี่ยวกับองค์ประกอบทางวัฒนธรรมของเวียดนามเป็นวัฒนธรรมเอเชียที่บริสุทธิ์คล้ายคลึงกันกับวัฒนธรรมของประเทศในเอเชียตะวันออกรวมทั้งจีนญี่ปุ่นเกาหลีไต้หวันวัฒนธรรมไทยและอินโดเป็นสองวัฒนธรรมเปิดกว้างจากหลากหลายชั่วชาติด้วยความรู้สึกแบบอินเดียลูกผสมกับจุดตะวันตกที่แข็งแกร่งวัฒนธรรมเอเชียตะวันออกคือสิ่งที่ผู้คนต้องการขยันกระตือรือร้นที่จะเรียนรู้ใช้เงินเก่งประหยัดและมีจิตวิญญาณของผู้ประกอบการสูงในขณะที่วัฒนธรรมของไทยและอินโดนีเซียดูเหมือนจะมีจิตวิญญาณของการบริโภคและการเดินทางอย่างอิสระความอ่อนแอทำให้เศรษฐกิจเดินช้าคนไม่ค่อยมีความคิดที่จะดิ้นรนจึงเป็นเรื่องยากมากไปให้สูงขึ้นอีกหากเราทำคะแนนตามข้อ 1 ข้อ 2 ข้อ 3 อย่างไรก็ตามทั้งอินโดและเวียดนามก็มีศักยภาพโอกาสในการพัฒนาหากมีนโยบายและความตระหนักรู้ที่เหมาะสมบทความภาษาอินโดนีเซียชี้ให้เห็นถึงกรณีเช่นนี้หากวิเคราะห์ข้อมูลเวียดนามก็มีโอกาสแปลงร่างเป็นมังกรที่ใหญ่ที่สุดในประเทศเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เวียดนามมีอนาคตสามารถแข่งขันกับมหาอำนาจแห่งปีของยุโรปได้หรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับรัฐบาลแต่ละคนว่าจะมีความพยายามเพียงพอเพียงใดไม่มีเพื่อนรักมานานหลายปีกลับมาอีกทีเวียดนามกลายเป็นหนึ่งเดียวท่ามกลางชื่อเสียงโด่งดังในพื้นที่อาเซียนมีพัฒนาการทางเศรษฐกิจเกินตัวเวียดนามเหนือกว่าและเหนือกว่าคู่แข่งตัวฉกาจอีกมากมายทำให้พวกเขาตะลึงกระทันหันและหนึ่งในนั้นคือฟิลิปปินส์ประเทศนี้เคยได้รับการจัดอันดับสูงกว่าเวียดนามทุกด้านแต่ตอนนี้น่าเสียดายต้องตามหลังเวียดนามทำให้ผู้คนรู้สึกตื่นเต้นกับมันค่ะเราลองไปฟังความคิดเห็นของชาวเวียดนามที่ได้เห็นคลิปวิดีโอนี้กันค่ะว่าพวกเขาจะมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างความคิดเห็นแรกได้มากล่าวว่าแค่พัฒนาอย่างยั่งยืนฉันยอมรับว่าคนของเราไม่ได้ร่ำรวยเหมือนประเทศอื่นๆแต่สภาพแวดล้อมในการดำรงชีวิตในเวียดนามค่อนข้างง่ายในการอยู่อาศัยอย่ากดดันตัวเองการจะรวยหรือจนก็สำคัญแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือชีวิตที่มีความกดดันและมีความสุขเพียงเล็กน้อยความคิดเห็นคนต่อมาก็ได้มาตอบกลับความคิดเห็นนี้ว่าญี่ปุ่นและเกาหลีพัฒนาแบบนี้แต่ก็ยังมีเรื่องไม่ดีอยู่และก็ได้มีคนมาตอบกลับความคิดเห็นนี้อีกว่าบอกตามตรงว่าการพัฒนาแบบญี่ปุ่นและเกาหลีฉันไม่ชอบใช้ชีวิตแบบนั้นคนเรียนและทำงานเหมือนเครื่องจักรความคิดเห็นคนต่อมาค่ะหวังว่าเวียดนามจะพัฒนาอย่างรวดเร็วและยั่งยืนความคิดเห็นคนต่อมาได้มาบอกว่าโดยส่วนตัวแล้วกุญแจสำคัญคือเสถียรภาพทางการเมืองและสังคมรักษาภายในให้อบอุ่นอย่างเด็ดเดี่ยว
ภายนอกต้องเงียบเศรษฐกิจจะเดินหน้าต่อไปอย่างมั่นคงความคิดเห็นคนต่อมาค่ะฉันยังคงมีความมั่นใจในประเทศของฉันสูงมากความคิดเห็นคนต่อมาได้มาบอกว่าไทยกับอินโดมีเวลาแต่ก็พลาดไปถึงเวลาแล้วที่เวียดนามจะผงาดขึ้นความคิดเห็นคนต่อมาได้มากล่าวไว้ว่าข้อดีของประเทศไทยคือมีภัยธรรมชาติน้อยที่สุดและมีพื้นที่ราบมากอินโดนีเซียมีดินแดนอันกว้างใหญ่ทรัพยากรมากมายมีภัยธรรมชาติแต่ปัจจัยมนุษย์ไม่สูงเวียดนามมีภัยธรรมชาติประเทศมีความยาวและแคบการสัญจรเข้าถึงได้ยากแต่มีทะเลและสถานที่สำคัญแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดที่ฉันเชื่อในเวียดนามมากกว่าพวกเขาในอนาคตคือปัจจัยด้านมนุษย์และการเมืองที่สอดคล้องกันความคิดเห็นคนต่อมาค่ะขณะนี้เวียดนามมาถูกทางแล้วเมื่อทำธุรกิจกับอเมริกาและบริษัทเศรษฐกิจอเมริกันที่เข้ามาในเวียดนามพวกเขาจะปกป้องผลประโยชน์ของตนในเวียดนามเวียดนามก็จะสร้างสมดุลกับจีนรัสเซียอินเดียและเกาหลีด้วยจะได้รับความโปรดปรานและมีเสียงที่จะปกป้องแล้วถ้ารุกรานหรือทำให้เวียดนามลำบากก็ยากมากแม้จะเล่นกับอเมริกาแต่จีนก็สำคัญมากเช่นกันความคิดเห็นคนต่อมาก็ได้มาแสดงความคิดเห็นแบบตัดพ้อว่ายิ่งเราพัฒนามากเท่าไหร่เราก็ยิ่งยากจนลงเท่านั้นความคิดเห็นคนต่อมาได้มากล่าวว่าเขาบอกว่าหากรายได้มากกว่า 20,000 ดอลลาร์สหรัฐก็ควรมีประชาธิปไตยแต่ถ้าไม่มีประชาธิปไตยก็เป็นเรื่องยากมากที่จะไปถึง 20,000 ดอลลาร์สหรัฐความคิดเห็นชาวเวียดนามคนต่อมาและความคิดเห็นตอบกลับนี้จะเป็นความคิดเห็นสุดท้ายค่ะได้มากล่าวว่าฉันเห็นว่าคนเวียดนาม 60% เป็นคนงานในฟาร์มที่มีรายได้น้อยหรือเพียงพอต่อการดำรงชีวิตมี 5-15 ล้านคนทุกปีละ 150,000 คนไปทำงานต่างประเทศและประมาณ 100,000 คนข้ามแดนอย่างผิดกฎหมายผู้หญิง 100,000 คนแต่งงานกับชาวต่างชาติผู้ชายนอกจากนี้ความสำเร็จของการพัฒนาเศรษฐกิจส่วนใหญ่เป็นของทุนต่างประเทศและของรัฐตามที่ทุกคนพูดการพัฒนาเร็วหรือช้าจะมีประโยชน์อะไรถ้าสิ่งที่กล่าวมาข้างต้นยังไม่เปลี่ยนแปลงและก็ได้มีคนมาตอบกลับความคิดเห็นนี้ว่านานๆจะเห็นคนพูดความจริงเวียดนามยังห่างไกลจากการเป็นประเทศที่พัฒนาแล้วและนี่ก็เป็นความคิดเห็นส่วนหนึ่งที่ทางเราได้นำมาแปลและเรียบเรียงให้ทุกคนทุกท่านได้รับชมและรับฟังกันค่ะถ้าชอบอย่างไรกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปด้วยค่ะสวัสดีค่ะ